อ้าวเสร็จแล้วนะครับโอ้โหดูเท่มากเลยครับโอ้โหนี่ครับพับจากของผู้ใหญ่เป็นของเด็กหันซ้ายก็ง่ายแป๊บเดียววิธีที่2เผลอๆง่ายกว่าวิธีที่1อีกสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องชิชิชาแนลกันอีกแล้วนะครับทำไมพูดเสียงแบบพร้อมกันวันนี้เราก็จะมาทำหน้ากากผู้ใหญ่ให้กลายเป็นของเด็กอีกรอบหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นที่2นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่2เพราะว่าครั้งที่แล้วที่พับไปก็น่าจะทำกันเยอะแล้วสำหรับเด็กโตก็อันนี้นะครับเป็นหน้ากากสำหรับเด็กทั่วไปที่ใช้กันตอนนี้เริ่มมีขายกันแล้วเยอะแยะแต่ส่วนอันนี้เป็นหน้ากากผู้ใหญ่นะครับที่เขาก็ใช้กันเป็นปกติผู้ใหญ่แต่คือบางทีเนี่ยเราขึ้นรถแล้วเราไปแล้วแต่เราลืมหน้ากากเด็กไว้ที่บ้านเรามีแต่หน้ากากผู้ใหญ่เราก็มีหน้ากากผู้ใหญ่อยู่ในรถนะครับแล้วทำไงดีเราไม่มีหน้ากากเด็กเราก็ต้องพับเองเพราะครั้งที่แล้วเราสอนวิธีพับครั้งแรกไปคนก็เอาไปใช้กันเยอะก็ถือว่าดีแต่ครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่น2สามารถพับแบบเวอร์ชัน2ง่ายขึ้นลองดูกันดีกว่าว่าพับเป็นยังไงแต่ว่ามันจะเป็นสำหรับเด็กเล็กนะครับเรามาดูกันวิธีพับนะครับก็หน้ากากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับไว้ดัดนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีโครงนะครับเราก็เห็นกันอยู่นะครับดังนั้นเวลาเราพับเนี่ยเราเริ่มจากกลับหลังโดยการที่ไม่เอาโครงมานะครับพับอย่างนี้ครับพับรีดเลยปื๊ดรีดไปครับแล้วเราก็พับจากมุมนี้อีกมุมหนึ่งพับเข้ามานะครับพับเข้ามานะครับพับเข้ามาพอพับเข้ามาปุ๊บเราเห็นสายปุ๊บตรงนี้เราก็พับแนบเรียบร้อยแล้วเห็นสายปุ๊บเราก็รวบตึงเหมือนกับครั้งที่แล้วเหมือนกับครั้งที่1ครั้งที่ผมรวบได้เร็วขึ้นเพราะว่าเริ่มชำนาญขึ้นนะครับปึ๊บเสร็จแล้วด้านหนึ่งก็ทำด้านที่2เหมือนกันด้านที่2ก็พับนี่นะครับแล้วก็พับกลับเข้าไปเสร็จปึ๊บแล้วก็จับเราก็จะได้2มุมแล้ว2มุมเสร็จแล้วก็ขี้ออกมาเห็นไหมพอขี้ออกมาเราก็จะเห็นว่า2มุมนี้ด้านนี้เราพับเป็นของเด็กเห็นไหมเด็กหน้าเล็กๆใส่ได้ละเราก็ดัดโค้งตรงนี้นิดนึงให้เข้ากับจมูกมาลองใส่กันดูเห็นไหมครับตรงนี้ด้านนี้เราก็เห็นว่าเรียบแล้วด้านนี้เราก็เห็นว่าเรียบแล้วนะครับใส่ดูชอบจับจมูกก่อนแล้วก็รัดตรงกลางรัดจมูกเด็กแบนๆนิดนึงเสร็จแล้วนะครับโอ้โหดูเท่มากเลยครับโอ้โหนี่ครับพับจากของผู้ใหญ่เป็นของเด็กหันซ้ายแนบเนียนหันขวาหันขวาทางนี้ก็ได้แนบเนียนแล้วหันซ้ายแนบเนียนนกข้างบนดูข้างบนแนบเนียนข้างล่างจะพูดเยอะรุนแรงออกมาเลยนะอย่าพูดเยอะเห็นไหมครับข้างหลังไม่ท้อข้างหลังเนียนอยู่แล้วเห็นไหมครับก็ง่ายแป๊บเดียววิธีที่2เผลอๆง่ายกว่าวิธีที่1อีกใช่ไหมครับเพื่อนๆไม่ใช่ดินี่ไงเห็นไหมพับง่ายเลยดูดิก็ยังไงก็ไปลองกันดูนะครับเพราะว่าวิธีที่2นี้เป็นวิธีที่เรารู้สึกว่าง่ายแล้วก็อัปเดตจากวิธีที่1แต่ถ้าเกิดไม่ชำนาญในการพับครั้งนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วเป็นวิธีการพับแบบแรกก็ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราถนัดกันแบบไหนว่าแบบแรกหรือแบบที่2แต่แบบที่2ก็ง่ายดีเนอะแบบแรกก็ง่ายเหมือนกันก็ยังไงฝากเพื่อนๆลองไปฝึกทำกันดูมียังไงทำไม่ได้อะไรยังไงก็ทักทายมาได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดออกนะครับใช้สะดวกไหมนี่
นะปิดมิดชิดเรียบร้อยสวยงามผู้ใหญ่เป็นเด็กได้เลยเหมือนกับอันนี้เลยอันนี้เป็นเด็กเวลาใส่เนี่ยมันก็ยังแบบมีรูได้เฮ้ย มันก็จะมีรูข้างๆได้นะแต่อันเนี้ยมันยังแลบหน่อยอันเนี้ยคัฟเวอร์หมดเลยเป็นเหมือนแบบว่าหน้ากาก 3D ที่เขาขายกันน่ะ แพงใช่ปะ แพงอ่ะใช่แต่เราก็พับกันเป็น 3D ได้เห็นไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับชิชิน Channel ด้วยนะครับให้กำลังใจชิชิน Channel โดยการกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งนิดนึง กดแชร์ด้วยคอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์ให้หน่อยเผื่อเรามีคลิปอะไรเป็นประโยชน์ เกี่ยวกับการป้องกันโควิดแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาบอกเพื่อนๆกันนะ อย่างเช่นคลิปนี้กับ EP 1ซึ่งถ้าเกิดติดตามของช่องผมนะคะ ถึงประมาณซัก 2,000 ซับนะคะ เดี๋ยวผมนะคะจะแจกสุ่มของแจกของเล่นนะคะไว้ให้นะคะทุกคนเย้ ก็เดี๋ยวเราถึงสัก 2,000 ซับเราจะเอาของเล่นมาแจกเพื่อฉลองชิชิน 2,000 ซับนะเพื่อนๆนะ คนอื่นเขาแบบ10 ล้านพันล้าน100 ล้าน เราก็ค่อยๆเติบโตกันเข้าไปฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เราจะได้โตไปด้วยกันกับเรานะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ